เตรเลียบอกว่าขอแย่งเก้าอี้ไปก่อนแล้วก็ตามมาด้วยทางด้านยูเครนแอนออสเตรเลียเปิดเป็นพายขึ้นมาแล้วก็ยิงนำโด่งมา2 ลำหรือว่าจะไปแกนไฟนอลแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ทางด้านเอาเลยไว้ออสเตรเลียแอนยูเครนแล้วก็ไหลเรือไม่น่ามีปัญหาสำหรับทางด้านออสเตรเลียแอนยูเครน Go to the game final